ถ้าเกิดว่าท่านทานยาแบบไหนทานยาอะไรหรือว่าทานอาหารแบบไหนที่ท่านมีความเสี่ยงในการที่อาจจะต้องถึงกับฟอกเลือดไตเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอจะเล่าสำหรับคนทั่วไปนะคะที่แข็งแรงสบายดีไม่ได้เป็นโรคไตค่ะหมอคิดว่ามีอาหารแล้วก็มียาบางอย่างนะคะที่ถ้าเกิดว่าท่านทานไม่ถูกวิธีค่ะอาจจะมีความเสี่ยงถึงกับต้องไปฟอกเลือดไตข้อแรกนะคะก็คือยาแก้ปวดในกลุ่มที่เรียกว่า NSAID ค่ะกลุ่มนี้ค่ะหมอเตือนบ่อยๆนะคะในผู้ป่วยไตทุกระยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไตระยะที่1 2 3 4 5ทั้งฟอกเลือดและไม่ฟอกเลือดทั้งล้างทั้งช่องท้องรวมทั้งคนไข้ที่ปลูกถ่ายไตค่ะกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าได้รับยาไปนะคะมีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงหลายๆอย่างนะคะเช่นค่าการทำงานของไตผิดปกติมีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงหรือว่ามีเรื่องของไตอักเสบได้นะคะนอกจากนี้ค่ะถ้าเกิดท่านเป็นบุคคลทั่วไปนะคะแข็งแรงสบายดีแล้วก็ได้ทานยาตัวนี้ติดต่อกันเรื่อยๆค่ะเช่นทานเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นะคะอาการปวดไม่ดีสักทีท่านก็ทานไปเรื่อยๆนะคะยาแก้ปวดกลุ่มนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะหมายถึงว่าก็จะแก้ปวดได้ดีมากๆนะคะคนไข้ก็จะติดใจแล้วก็สามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายนะคะไปตามร้านขายยาทั่วไปค่ะถ้าท่านแจ้งว่าท่านไม่มีโรคประจำตัวนะคะก็จะเป็นยาตัวแรกๆกลุ่มแรกๆที่ท่านจะได้เลยนะคะฟังถึงตรงนี้นะคะคนก็อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ายาแก้ปวดตัวนี้เป็นยาอะไรกันแน่อันนี้หมอเคยทำวิดีโอแล้วนะคะแล้วก็ถ้าท่านยังสงสัยแล้วเป็นคนทั่วไปเนี่ยไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์จะไปอ่านชื่อยาได้หรออันนี้หมอก็เคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะอันที่2ก็คือมะเฟืองนะคะมะเฟืองเนี่ยหมอก็เล่าให้ฟังในหลายๆวิดีโอแล้วนะคะก็เตือนกันอีกทีนึงสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยรู้กันมาก่อนนะคะเพราะว่ามะเฟืองก็เหมือนเป็นผลไม้นะคะที่เราทานกันอยู่เรื่อยๆนะคะที่จริงแล้วสำหรับคนทั่วไปไม่ได้ห้ามทานมะเฟืองนะคะแต่ว่าท่านก็ควรจะมีความรู้นะคะว่าในมะเฟืองค่ะก็มีสารตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าออกซาเลตในปริมาณที่สูงถ้าทานหลายผลก็อาจจะมีปัญหาที่ทำให้ออกซาเลตสูงแล้วก็ทำให้ไปอุดท่อการทำงานของไตทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้ค่ะโดยคนทั่วไปนะคะถ้าเกิดทานมะเฟืองก็แนะนำว่าข้อแรกก็ไม่ควรจะทานเยอะนะคะไม่แนะนำให้มาคั้นสดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคั้นสดก็จะได้ปริมาณออกซาเลตมากขึ้นนะคะการทานมะเฟืองก็ควรจะดื่มน้ำตามปริมาณมากๆด้วยค่ะข้อต่อไปก็คือการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเกินไปจนทำให้ประสบอุบัติเหตุค่ะไม่เกี่ยวกันโดยตรงนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นจากข้อสังเกตของหมอนะคะว่าหมอก็มานั่งนึกว่าในคนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวเลยแล้วหมอฟอกเลือดเนี่ยมีสาเหตุจากอะไรบ้างหนึ่งในสาเหตุที่เจอบ่อยๆนะคะก็คือการที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็พอซักประวัติจริงๆบางทีก็มีเกี่ยวกับเรื่องการทานแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุนั้นรุนแรงมากนะคะจนเอนไซม์กล้ามเนื้อสลายมากรวมทั้งอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอีกหลายๆอย่างนะคะหลายปัจจัยรวมกันนะคะก็ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันขึ้นมานะคะทำให้ปัสสาวะไม่ออกก็มีความจำเป็นที่หมอต้องฟอกเลือดฉุกเฉินข้อต่อไปก็คือยาที่อยู่ในพวกกลุ่มยาชุดยาหม้อยาต้มยาสมุนไพรยาลูกกลอนแบบนี้นะคะโดยในส่วนประกอบอะค่ะบางทีเขาก็จะมียาในกลุ่มที่หมอก็จะเรียกว่ายาสเตียรอยด์นะคะกลุ่มยาสเตียรอยด์ค่ะถ้าเกิดว่าได้โดยไม่จำเป็นนะคะแล้วก็ได้ติดต่อกันไปนานๆนะคะกลุ่มนี้จะทำให้กดภูมิคุ้มกันนะคะดังนั้นผู้ป่วยบางรายนะคะไม่เคยรู้เลยค่ะว่าตัวเองมีโรคประจำตัวนะคะแต่ว่าพอเจ็บป่วยไม่สบายทีไรค่ะก็ไปซื้อยาชุดยาลูกกลอนทานนะคะแล้วก็ที่จริงก็คือท่านได้สเตียรอยด์เป็นเวลานานนะคะจนตัวเองค่ะมีการทำงานของต่อมหมวกไตที่ผิดปกตินะคะกลุ่มนี้ผู้ป่วยก็คือจะถือว่ามีภูมิคุ้มกันที่ต่ำดังนั้นการที่ท่านอาจจะติดเชื้อโรคทั่วไปเลยนะคะที่คนอื่นที่ภูมิคุ้มกันปกติเขาไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าท่านได้ยากลุ่มนี้มาเป็นเวลานานนะคะท่านมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนทั่วไปค่ะดังนั้นการติดเชื้อของท่านจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะคะจากปกติที่อาจจะไม่เป็นไรก็อาจจะหนักขณะที่ช็อกพอช็อกก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงก็เกิดไตเฉียบพลันได้นะคะก็หนักขนาดที่จะฟอกเลือดไตได้ค่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องที่หมออยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวสำหรับคนทั่วไปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านมีความรู้ในการดูแลตัวเองไว้นะคะแล้วก็พยายามเลี่ยงอาหารพยายามเลี่ยงยาในลักษณะที่หมอเล่าให้ฟังค่ะก็จะมีความปลอดภัยในการที่ท่านก็อาจจะไม่ต้องไปฟอกไตโดยไม่จำเป็นค่ะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านใดที่ต้องการแนะนำวิดีโอนะคะสามารถฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ